ตลาดที่สุดครับที่นี่สถานีบ้านโป่งครับที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งนะครับก่อนขึ้นลงขบวนรถบริษัทเราโดยสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นลงขบวนรถถูกต้องด้วยครับ